สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็มาทำตามผลโหวตโพลที่ชนะนะครับก็คือเรื่อง New Input System หรือว่ามันเป็น Input System แหละแต่ว่าที่ผมเรียกว่า New Input System อะเพราะว่าตอนที่ผมเรียนนะครับมันเป็นเอ่อสิ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่เอ่อซึ่งตอนที่ผมสอนเรื่อง Finite State Machine นะครับผมสอนไปคร่าวๆแล้วแหละว่าให้เขียนโคดเชื่อมกับ New Input System ยังไงมาทบทวนกันครับก็สร้าง Move Action Action Enable แล้วก็ Disable ครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็น Move Action ตรงนี้นะครับก็ใส่มันก็จะเชื่อมนะครับก็เหมือนกับ Jump Action เหมือนกันครับเอ่อ ถ้าใครสงสัยก็ย้อนกลับไปดูตอนคลิป Finite State Machine ได้นะครับเอ่อส่วนวันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่อง Rebinding Key หรือก็คือถ้าเราอยากเปลี่ยนปุ่มของตัวผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเปลี่ยนกระโดดเป็นอย่างอื่นแบบว่ากระโดดไม่เอา Space Bar แล้วหรืออะไรเงี้ยครับตามนั้นครับแต่ก่อนอื่นครับผมขอเคลียร์ WASD ของผมก่อนนะครับเพราะว่า WASD ผมเนี่ยไอ้ระบบเนี่ยมันใส่ arrow เข้ามานะครับผมเพิ่งเห็นนะผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะมันใส่ arrow เข้ามาซึ่งมันไม่ดีนะครับโอเคผมขอลบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคแล้วลบเสร็จแล้วก็ต้องกดเซฟนะครับจากนั้นให้เราไปที่ Windows Package Manager แล้วก็เข้ามาที่ Input System นะครับแล้วก็กดตรง Sample นะครับ กดตรง Sample แล้วก็ให้เลื่อนมาตรงที่ Rebinding UI นะครับสังเกตนะครับว่า Unity เนี่ยมันก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับแบบว่ามันก็มี Rebinding แบบsample มาให้เรากด Import เข้ามาเลยครับก็อันนี้ก็ปิดไปอันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้แล้วกันให้เราเข้าไปที่ Rebinding โฟลเดอร์ของ Rebinding UI นะครับ โฟลเดอร์มันก็จะเป็น sample input system ตัวเวอร์ชันถ้าคุณใช้เวอร์ชัน Unity 6หรือว่าสูงกว่านั้นมันมีสูงกว่านั้นในอนาคตมันอาจจะมีสูงกว่านั้นมันจะเปลี่ยนนะฮะไม่ต้องไปตกใจนะฮะผมว่ามันก็เหมือนเดิมแหละก็ให้สังเกตตรง prefab นะฮะมันจะมี prefab มาให้ก่อนที่จะลากเข้าไปนะฮะให้เราสร้าง UI canvas ก่อนนะฮะ แล้วก็ให้ปรับเป็น 2D นะฮะเราจะได้เห็นง่ายขึ้นคือตอนแรกมันเป็น 3D นะฮะแล้วให้เรามากดตรงนี้ให้มันเป็น 2D เราจะได้มาตัดแต่งUI ได้ของ UI ของเราได้นะฮะแล้วตอนที่เราใส่ Canvas เข้ามาเนี่ยมันจะมี Event System โผล่ขึ้นมานะฮะให้เรากดตรง Replace Input System Mode นะฮะถ้าเราไม่กดเนี่ยมันจะไม่เอาค่าของ New Input System ใส่มาใส่ให้เรานะฮะก็ต้องอย่าลืมกดนะฮะแล้วก็ให้เอ่อลาก Rebinding UI Prefab เข้าไปใน Canvas เลยนะฮะสังเกตว่ามันขึ้นมาแล้วนะครับเราขยายนิดนึงเราจะได้เห็นง่ายๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำ panel เอาไว้ เผื่อตอนที่แบบว่าเราเปลี่ยนปุ่มเรากดเปลี่ยนปุ่มแล้วเราจะให้ text มันขึ้นนะครับซึ่ง text เนี่ยมันต้องเป็น text นะครับไม่ใช่เป็น text mesh pro นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับแต่เราใส่ไปก่อนโอเคครับจากนั้นให้เราเข้ามาตรงที่ debug UI prefab ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะครับแล้วให้มาสังเกตตรง binding ให้มาสังเกตตรง action ก่อนนะครับ แอกชันตรงนี้มันคือแบบว่าให้เรามันคือแบบว่าเราใส่ปุ่มที่เราจะอยากให้เราอยากให้ผู้เล่นมันเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นผมอยากให้ผู้เล่นเปลี่ยนจัมป์เราก็ใส่ Player Jump ใส่ให้ตรงนะครับใส่ให้ตรงนะครับไอ้เกมเพลย์นี่มันเป็นของน่าจะเป็นของอันอื่นนะและ UI นี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ UI ไม่เกี่ยว
แล้วก็เป็น space bar จะสังเกตฮะว่า text มันขึ้นนะฮะเพราะว่า text มันเชื่อมกับตรงนี้ฮะ action name แล้วก็ action binding ครับจากนั้นคุณจะสังเกตrebinding overlay นะฮะให้เราใส่ panel ที่เราสร้างไปแล้ว rebinding text ก็ใส่ text legacy ที่เราสร้างขึ้นมานะฮะตรง display เนี่ยมันคือเอาไว้ display นะครับว่าไอ้ปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มคีย์บอร์ดหรือว่าปุ่มของคอนโทรลเลอร์ฮะโอเคเมื่อเราใส่เสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็กดเล่นนะฮะแล้วก็ลองกดเปลี่ยนดูฮะสังเกตนะฮะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะ Unity เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกครับมันให้แซมเปิลมาโดยบั๊กซึ่งเราก็ต้องมาแก้นะฮะก็ให้เข้าไปที่เดี๋ยวผมโชว์ Error ก่อนว่ามัน Error เพราะอะไรเนี่ยมัน Error เพราะว่าคีย์ของเรามัน enable อยู่นะฮะซึ่งเราต้องไปแก้ในโค้ดนะฮะเพราะว่าในโค้ดมันไม่มีให้นะฮะโดยให้เราไปตรงที่ start iterative rebind นะฮะให้เราใส่ m ขีด action dot action dot disable วงเล็บโอเคครับเรา disable ตอนเราเปลี่ยนปุ่มแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็ต้อง enable ปุ่มของเราอยู่นะฮะถ้าเราไม่ enable ปุ่มเราก็จะกระโดดไม่ได้นะฮะมันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เราสามารถใส่ enable เข้าไปได้โดยที่มันไม่กระทบกับอย่างอื่นนะฮะก็คือฟังก์ชัน void cleanup เดี๋ยวผมพิมพ์ดีกว่าหาไม่เจอนี่ครับฟังก์ชัน void cleanup โดยให้เราใส่ m ขีด action dot action dot enable วงเล็บเท่านี้ก็ได้แล้วนะฮะถ้าเราลองไปเล่นดูโอเคเนี่ยครับขึ้นแล้วนะฮะมันจะขึ้นตามอันนี้นะฮะ wait for button input ให้เราใส่ใส่ e แล้วกันเนี่ยนี่ผมกด e นะเดี๋ยวเนี่ยผมกด e นะแล้วมันเด้งไปนะเดี๋ยวไม่เชื่อกันผมกด e ละแล้วมันก็เด้งถ้าเราอยากเปลี่ยนอีกเราก็กด y ก็ได้กด y แล้วก็เด้งโอเคได้แล้วนะฮะแต่ว่ามันไม่เซฟนะฮะสังเกตว่ามันไม่เซฟเพราะว่ามันยังไม่เซฟนะฮะเราต้องไปเขียนฟังก์ชันเซฟให้มันอีกนะฮะให้เราสร้างฟังก์ชันใหม่ขึ้นมาครับก็คือฟังก์ชันเซฟกับฟังก์ชันโหลดในนี้นะฮะสร้างตรงไหนก็ได้สร้างตรงนี้ก็ได้สร้างนี้แล้วกันง่ายดีแล้วก็ save binding over JSON โอเคครับแล้วก็ใส่ฟังก์ชันนี้ลงไปใน void start นะฮะแต่ว่าโค้ดเนี้ยโค้ดนี้มันไม่มี void start นะฮะก็สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะฮะ void start ให้เราใส่โหลดตอน void start นะฮะมันจะได้โหลดข้อมูลเข้ามาเลยแล้วก็ให้ใส่เซฟตรง clean up อีกแล้วนะฮะเพราะ clean up เซฟสุดแล้วฮะโอเคเสร็จแล้วนะฮะให้เราไปที่นี่ฮะมันก็เซฟแล้วนะฮะลองเอ่อ U กด U เข้ามามันจะเซฟไหมนี่ฮะเซฟแล้วถ้าอยากรีเซ็ตกลับก็กดรีเซ็ตนะฮะโอเคครับแล้วเอ่อผมจะใส่อีกอันหนึ่งแล้วกันให้เป็นผู้เล่นเคลื่อนที่เพราะผู้เล่นเคลื่อนที่อ่ะมันใช้ปุ่ม4 ปุ่มนะฮะแล้วก็ให้มาเปลี่ยนตรงนี้นะฮะให้เป็นplayer move แล้วก็ให้มันเป็นอันนี้นะฮะ WASD
ถ้าคนที่ทำคอนโทรลเลอร์ก็เรียกคอนโทรลเลอร์ไปนะฮะคอนโทรลเลอร์ก็น่าจะเกมแพดนะเกมแพดน่าจะเป็นคอนโทรลเลอร์ USB ทั่วไปรวมถึง Xbox ด้วยจอยสติ๊กผมไม่รู้ว่าจอยสติ๊กคืออะไรนะจอยสติ๊กนั้นมันน่าจะเป็นอันเก่าๆปะแต่แบบผมไม่เคยมีจอยสติ๊กอะโอเคถ้าเรามาเช็คนะครับว่า text มันถูกต้องไหมนะครับมันก็จะเป็น U อยู่นะกด Y มันก็เป็น Y นะฮะแต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยมันจะเริ่มมีปัญหาละถ้าเรากด Y อีกรอบเนี่ยสังเกตนะฮะว่ามันซ้ำกันได้แล้วมันขึ้น error ด้วยเพราะว่ามัน enable อยู่เนี่ยมัน call back เลยโอเคครับถ้าเราจะแก้ปัญหาปุ่มซ้ำกันยังไงเราก็ต้องมาโค้ดต่อนะฮะคือผมสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไม Unity เขาไม่ให้มาเลยต้องให้มาโค้ดเองอะไรเงี้ยก็อย่างที่ว่านะครับว่า Unity ก็คือพระเจ้านะฮะแล้วพระเจ้าเขาอยากให้เราทำอะไรด้วยตัวเองได้ติดหล่อซะละให้เราไปที่ on complete นะฮะก่อนอื่นก็ใส่ action จุด enable ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างฟังก์ชันข้างนอกก่อนเป็นฟังก์ชันเอาไว้ตรวจว่าเป็นฟังก์ชันเอาไว้ตรวจว่าปุ่มมันซ้ำกันไหมโดยการสร้าง private bool นะฮะตั้งชื่อว่า check duplicate binding วงเล็บ input action action ลูกน้ำ int binding index index แล้วก็ bool or composite path อ่านถูกเปล่าวะ composite path เท่ากับ false นะฮะเอ่อ false ก็คืออย่าเพิ่งตกใจนะฮะให้เราตั้งค่าปุ่มเพื่อจะดึงrebind มาใหม่นะฮะก็ input binding new binding เท่ากับ action dot binding เออเอ้ยเอา binding binding index แล้วก็ for each input binding in action dot action map dot binding แล้วก็ if binding dot action ไม่ใช่อันนี้ครับ binding dot action เท่ากับ new binding เอ่อ
อันนี้เอาไว้เช็คถ้ามันเป็นปุ่มเดียวกันที่เรากำลังเช็คอยู่ก็ให้ข้ามไปนะฮะ action ปึ๊บ continue แล้วก็อันสุดท้ายก็ให้ตรวจสอบว่าปุ่มใหม่ซ้ำว่าปุ่มที่มีอยู่แล้วหรือเปล่าก็คือ binding dot efficiency part เท่ากับ new binding dot efficiency part ก็ให้ return true นะฮะเดี๋ยวผมใส่ debug ด้วยแล้วกันเราจะได้รู้นะฮะก็ duplicate เปล่าเฮ้ยเปล่าอย่างไงวะดีบวก new binding เราจะได้รู้ด้วยนะปุ่มไหน dot efficiency part ลูกน้ำแล้วเราใส่ return false ด้วยมันจะได้ return นะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็ให้เช็คไอ้ composite มันเรียกว่าอะไรวะ composite part เดียวกันก็คือให้เช็คข้างในนี้ด้วยถ้ามันแบบมีปุ่มหลายปุ่มอ่ะมันซ้ำกันได้หรือเปล่าเราก็ไม่อยากให้ซ้ำกันเราก็พิมพ์อีกก็พิมพ์ว่า if all composite part for ให้ตั้งเป็น for loop นะฮะตั้งเป็น int not เท่ากับ1นะฮะI binding เขียนผิด binding index dot แล้วก็บวก if action dot binding ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ dot fs visual part เท่ากับ new binding dot fs visual part return true แล้วก็เขียน debug อีกรอบ debug composite part file แล้วก็อันนี้เฮ้ยอะไรอ๋อผมเขียนไม่เต็มนะฮะจากนั้นให้เราเอาไอ้ฟังก์ชันนี้ไปใส่ใน all compose นะฮะใส่ตรงนี้แล้วกัน if วงเล็บ check duplicate binding วงเล็บ action dot binding มันต้องเป็นลูกน้ำนะฮะ binding index dot all action dot remove action overwrite แล้วก็ไอ้ binding index แล้วก็ clean up perform interactive rebind
action binding index or composite path แล้วก็ return โอเคครับเสร็จแล้วนะฮะก็ให้ลองไปทดสอบดูนะฮะให้ลองไปทดสอบว่ามันใช้ได้ไหมลองกด Y มันบั๊กเหรออ๋อโอเคครับเมื่อกี้ผมลืมไปนะฮะผมลืมใส่ action disable ตรง performate interactive rebind นะฮะก็คือมันซ้อนทับกันนั่นเองนะฮะก็คือมันต้องให้มันหยุดก่อนโอเคครับให้เรามาเทสอีกรอบนะฮะก็ลองเทสไปว่าลองกด S ดูนะฮะสังเกตว่ามันก็ซ้ำกันอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเรากด S อีกรอบนะฮะมันไม่ได้นะฮะมันจะขึ้นว่า duplicate นะฮะมันไม่ยอมให้กดนะฮะเราก็ W W ได้นะฮะแต่ถ้ากด W อีกรอบมันไม่ยอมให้กดอีกแล้วนะฮะเราก็กดมั่วไป reset มันเหมือนเดิมแล้วก็ลองกด W ตรงกระโดดนะฮะกดกระโดดไม่ได้ด้วยนะฮะก็ต้องเป็นปุ่มอื่นเท่านั้นนะฮะโอเคครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นการเปลี่ยนปุ่มง่ายๆที่ Unity มันมีมาให้แต่เราก็ต้องมาแก้เองนะฮะอ๋อเกือบลืมไปเลยนะฮะถ้ามีคนอยากจะเปลี่ยน text ให้มันเป็น text mesh pro นะฮะคือเราไม่สามารถเขียนเข้าไปเลยได้เลยนะฮะเนี่ยครับถ้าคุณจะใส่ text mesh pro อะมันใส่ไม่ได้นะครับมันไม่มีขึ้นเนี่ยมันไม่มีขึ้นนะฮะแต่ว่าแบบถ้าเราไปใส่ที่อื่นอะเนี่ยผมลองใส่ใน jumping นะเนี่ยครับมันมีนะฮะถ้าเราอยากใส่ text mesh pro เราต้องมาที่ไอ้ไฟล์ตัวนี้นะฮะไอ้ unity input system by UI นะฮะสังเกตเอ่อ GU GUD เหรอ GUID ฮะคือมันต้องมาใส่เอ่อให้มัน reference text mesh pro นะฮะมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะฮะกด apply ด้วยนะฮะอย่าลืมมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆของ rebind นะครับถ้าเราจะใส่ text mesh pro ตอนเนี้ยมันก็ใส่ได้แล้วนะฮะแล้วก็ให้มาแก้ตรง text ตรงนี้ฮะเป็น text mesh pro GUI ให้มาแก้อย่างนี้นะฮะแต่ว่าผมจะไม่แก้นะฮะให้พวกคุณไปแก้กันเองโอเคครับก็เสร็จไปแล้วนะฮะสำหรับการ rebinding key หรือว่าในภาษาไทยก็คือการเปลี่ยนปุ่มใน Unity นะฮะก็ง่ายๆครับก็ก่อนอื่นก็โหลดอันนี้มาก่อนโหลด sample ของ input system เข้ามาก่อนแล้วก็เปลี่ยนโค้ดนิดหน่อย เปลี่ยนโค้ดนิดหน่อยเปลี่ยนโค้ดตรงนี้เปลี่ยนโค้ดนิดหน่อยเปลี่ยนโค้ดใน Rebinding Action UI นิดหน่อยนะฮะก็เปิด Edit Script ขึ้นมาแค่นี้ครับไม่มีอะไรละคลิปนี้ก็เท่านี้นะฮะบ๊ายบาย